สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับเวลาที่เราอยากจะต่อเติมบ้านนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่ในใจมันก็ตุ้มๆต่อมๆว่าเอ๊ะมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยครับเรื่องกฎหมายควบคุมอาคารแต่จะคุยกันแบบภาษาบ้านๆเลยนะเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังรับรองว่าเข้าใจง่ายแน่นอนครับเนี่ยนะครับคำถามคลาสสิกเลยหลายคนต้องเคยคิดแน่ๆว่าเฮ้ยแค่ทำหลังคาคลุมที่จอดรถเองหรือว่าต่อระเบียงยื่นออกมาอีกนิดเดียวเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ ต้องไปขออนุญาตด้วยเหรอ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ แล้วจะรู้เลยว่าทำไมเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อยแบบนี้ จริงๆแล้วมันไม่เล็กเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลย คำถามแรกสุด คำว่าอาคารในทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ เชื่อไหมครับว่าคำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยละครับ คือถ้าเราไปเปิดกฎหมายดูเนี่ยนะคำว่าอาคารโอ้โหมันกว้างมากครับไม่ได้หมายถึงแค่บ้านหรือตึกที่เราอยู่กันนะแต่กฎหมายเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่สร้างขึ้นมาแล้วคนเขาไปอยู่หรือใช้ประโยชน์ได้เนี่ยใช้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บของแผงลอยตามตลาดหรือแม้แต่แพที่เราไปนั่งกินข้าวกันในแม่น้ำนี่แหละครับก็นับเป็นอาคารตามกฎหมายเหมือนกัน แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันมีคดีตัวอย่างเลยในคำพิพากษาฎีกาที่ 7622/2550 เนี่ยศาลท่านเคยตัดสินไว้ว่าแม้แต่เพิงพักไม้ชั่วคราวที่มุงหลังคาด้วยสังกะสีธรรมดาก็ยังถือเป็นอาคารเลยครับ เพราะหัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันแข็งแรงถาวรไหม แต่อยู่ที่ว่าคนเข้าไปใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเข้าไปใช้ได้เมื่อไหร่ปุ๊บเข้าข่ายเป็นอาคารทันทีเลยครับ เอาละครับพอเรารู้จักคำว่าอาคารกันแล้ว ทีนี้มาดูอีกคำที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคำว่าดัดแปลง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าต่อเติมนั่นแหละครับเรื่องนี้แหละครับที่เป็นกับดักเลย หลายคนพลาดกันตรงนี้เยอะมาก แล้วคำว่าดัดแปลงที่กฎหมายพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรบ้าง จริงๆแล้วมันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะไปขยายไปเพิ่มไปลดหรือไปเปลี่ยนอะไรก็ตามที่มันกระทบกับโครงสร้าง รูปทรง สัดส่วนหรือแม้แต่น้ำหนักของตัวบ้านเดิมทั้งหมดนี้เรียกว่าดัดแปลงหมดเลยครับ เรามาดูตัวอย่างจริงๆจากคำพิพากษาศาลฎีกากันดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆเลย เริ่มที่คดีแรกฎีกาที่11153/2558อันนี้คือไปเพิ่มเสาเหล็กเลยนะ เพื่อจะเปลี่ยนตึกจาก3ชั้นให้กลายเป็น5ชั้น อันนี้ชัดเจนมากว่ากระทบโครงสร้างเต็มๆหรืออีกเคสหนึ่งฎีกาที่3342/2533แค่ยกหลังคาให้สูงขึ้นจากเดิม4เมตรเป็น6เมตรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการดัดแปลงที่ต้องขออนุญาตแล้วครับและเคสสุดท้ายที่เจอบ่อยสุดๆเลยฎีกาที่741/2534คือต่อเติมครัวหลังบ้านจนชิดกำแพงเลยไปปิดทับที่ว่างที่กฎหมายเขาบังคับให้เว้นเอาไว้แบบนี้ก็ผิดเต็มๆเหมือนกันครับเอาล่ะมาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดแล้วถ้าทำไปแล้วล่ะถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นตามมาบ้างมาดูกันเป็นสเต็ปเลยครับ คือพอเจ้าหน้าที่เขามาเจอเนี่ยนะอย่างแรกเลยเขาจะออกคำสั่งให้ระงับ คือสั่งให้หยุดทำทุกอย่างทันทีครับ จากนั้นเขาก็จะมาดูว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ยมันพอจะแก้ไขให้ถูกกฎหมายได้ไหม ถ้าได้เขาก็จะสั่งให้เราแก้ไข แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้เลย หรือเราดื้อแพงไม่ยอมทำตามคำสั่งสุดท้ายที่จะตามมาก็คือรื้อถอนครับ และถ้ายังไม่ทำอีก ทีนี้ล่ะครับ เรื่องก็จะไปถึงชั้นศาล มีทั้งโทษปรับและอาจจะถึงขั้นจำคุกได้เลย และนี่ครับคือส่วนที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง เรื่องค่าปรับตัวเลข 1,000 บาทที่เห็นเนี่ยมาจากคดีจริงนะครับ ในฎีกาที่ 4663/2543ศาลสั่งปรับจำเลยวันละ 1,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ วันละ 1,000 บาท ปรับไปเรื่อยๆ ทุกวันจนกว่าจะยอมแก้ไขให้ถูกต้อง ลองนึกภาพตามสิครับว่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยเงินจะพอกพูนไปมหาศาลขนาดไหน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่คนเข้าใจผิดกันบ่อยมากก็คือคิดว่าอ่ะงั้นก็ไปขออนุญาตย้อนหลังเอาสิไม่ได้นะครับเพราะในฎีกาเดียวกันเนี่ยฎีกาที่ 4663/2543ศาลบอกชัดเลยว่าการที่คุณไปขอใบอนุญาตได้ทีหลังเนี่ยมันไม่ได้ลบล้างความผิดที่ทำไปแล้วนะครับเพราะความผิดมันเกิดขึ้นสำเร็จไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มสร้างโดยไม่มีใบอนุญาตดังนั้นค่าปรับรายวันก็จะยังคุมถูกคิดย้อนหลังไปถึงวันแรกอยู่ดีครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายพวกนี้มันจุกจิกจังเลย
แต่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูเคสที่มันน่าเศร้ามากๆเคสหนึ่งครับเพื่อให้เราเห็นว่าทำไมกฎหมายเหล่านี้ถึงสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆเราจะย้อนกลับไปเมื่อปี 2536 ครับที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่มลงมาทั้งหลังซึ่งจากคำพิพากษาฎีกาที่ 3793/2543 ก็ชี้ชัดเลยว่าสาเหตุหลักๆเลยนะมาจากการต่อเติมดัดแปลงอาคารที่ผิดกฎหมายและผิดหลักวิศวกรรมอย่างร้ายแรงครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือจากในคำพิพากษาฎีกาที่ 3793/2543 เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงมากคือวิศวกรที่คุมงานเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าโครงสร้างตึกเดิมเนี่ยมันรับน้ำหนักได้แค่ 4 ชั้นแต่กลับไปคำนวณแล้วก็ออกแบบให้ต่อเติมเพิ่มไปอีกหลายชั้นที่เลวร้ายกว่านั้นคือยังใช้เสาที่ไม่สามารถรับน้ำหนักขนาดนั้นมารองรับอีกด้วยสุดท้ายศาลท่านก็เลยตัดสินว่าสิ่งที่วิศวกรทำเนี่ยมันคือการกระทำมันเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพอย่างรุนแรงเลยครับคือไม่ได้เอาความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนมาเป็นที่ตั้งเลยนี่แหละครับคือบทเรียนที่ราคาแพงมากๆที่บอกเราว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้มันมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องน่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นอีกเอาละครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่คุยกันมาทั้งหมดในวันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องจำให้ขึ้นใจเลยก่อนที่จะคิดสร้างหรือต่อเติมบ้านครับสรุปสั้นๆที่ต้องจำไว้เลยนะครับข้อแรกเลยนิยามของอาคารกับดัดแปลงเนี่ยมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะถ้าไม่แน่ใจถามเจ้าหน้าที่ก่อนเลยดีที่สุดครับข้อ2ถ้าฝ่าฝืนเรื่องมันจะบานปลายไปเรื่อยๆนะครับจากแค่สั่งหยุดอาจไปจบที่คำสั่งรื้อถอนได้เลยข้อ3ค่าปรับรายวันนี่ของจริงนะครับน่ากลัวมากอย่าหาทำเด็ดขาดและข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดกฎหมายพวกนี้ไม่ได้มีไว้ให้ยุ่งยากแต่มีไว้เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยมันเป็นแค่กฎระเบียบที่น่ารำคาญหรือจริงๆแล้วมันคือเกราะป้องกันชีวิตของเราและคนรอบข้างกันแน่ก็หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกคนตัดสินใจเรื่องการต่อเติมบ้านอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ